สวัสดีครับดูแลใจไปกับหมอพายุพลนะครับวันนี้หมอได้มีโอกาสรักษาสุภาพสตรีท่านหนึ่งเธอมาพร้อมกับสามีนะครับมาพบหมอในเรื่องว่าอยู่ดีๆเธอก็มีอาการใจสั่นแน่นหน้าอกเหงื่อแตกหายใจไม่ออกสามีของเธอได้พาเธอไปตรวจในโรงพยาบาลหลายแห่งปรากฏว่าโชคดีครับไม่เจอโรคอะไรเธอไม่เป็นโรคหัวใจไม่ได้เป็นโรคไทรอยด์ไม่ได้เกิดจากพวกกาแฟหรือว่าสารเสพติดอื่นๆคุณหมอเลยแนะนำให้เธอมาพบหมอที่นี่อาการดังกล่าวนะครับถ้าฟังจากอาการแล้วเราก็ทำให้เรานึกถึงโรคหนึ่งนะครับก็คือโรคแพนิคโรคแพนิคจะมีอาการคล้ายๆเธอเลยครับซึ่งหมอจะสรุปให้ฟังนะครับคือ 1. อยู่ดีๆก็เกิดอาการใจสั่นแน่นหน้าอกตื่นตระหนกโดยไม่มีปีมีขลุ่ยเกิดขึ้นมาเองประมาณ 10-15 นาที 2. คนไข้หลายคนครับมักจะรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นโรคหัวใจมักจะรู้สึกว่าตนเองจะเป็นบ้าไปไหมกลัวที่จะควบคุมตัวเองไม่ได้และหลายคนกลัวที่จะตายไป 3. บางคนนะครับอาจจะปลุกคนข้างๆให้พาไปส่งโรงพยาบาลไปตรวจไปแล้วไปอีกแต่ก็ตรวจไม่เจออะไร 4. ครับบางคนอาจจะกลัวที่จะอยู่คนเดียวกลัวที่จะอยู่ในห้องคนเดียวกลัวที่จะเข้าลิฟต์คนเดียวเพราะว่าถ้าเธอเกิดอาการดังกล่าวแล้วกลัวจะไม่มีคนเห็นคนช่วยผู้หญิงคนนี้ครับมีอาการครบทั้ง4อาการเลยทีเดียวหมอเลยนึกถึงโรคแพนิคโรคนี้เกิดขึ้นจากระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกติทำให้ร่างกายมันรวนร่างกายของเราก็เปรียบเหมือนรถยนต์นะครับระบบประสาทก็เหมือนคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมรถยนต์ของเราอยู่เมื่อคอมพิวเตอร์ทำงานผิดปกติก็ทำให้รถของเรามีปัญหาดังนั้นการรักษาในเบื้องต้นคงต้องใช้ยาในการรักษาจะทำให้เกิดได้ผลดีหมอก็ได้ให้คำแนะนำเธอเพื่อให้เธอมีการรับรู้ที่ถูกต้องว่าโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่ไม่อันตรายถึงชีวิตเป็นโรคที่รักษาหายได้และที่สำคัญคือเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากระบบประสาททำงานผิดปกติที่ลึกไปกว่านั้นครับที่หมอสนใจจิตใต้สำนึกของเธออะไรนะครับที่ทำให้เธอมีอาการดังกล่าวหมอเลยสอบถามเธอว่าปกติหมอมักจะเจอคนไข้กลุ่มนี้มีความกดดันหรือเก็บกดกับอะไรบางอย่างหมอถามเธอว่าคืออะไรเธอบอกมาเลยครับว่าเธอมีความรู้สึกกดดันและก็เก็บกดจากพ่อเนื่องจากพ่อเป็นคนเข้มงวดควบคุมเธอมาตั้งแต่เด็กเนื่องจากเธอเป็นลูกคนเดียวแน่นอนครับหลายคนคงจะมีโอกาสคงจะได้สัมผัสการถูกกดดันจากบุคคลอันเป็นที่รักคือทำให้เราไม่กล้าปฏิเสธเมื่อเราไม่กล้าปฏิเสธนะครับความรู้สึกของเรานี้มันก็จะถูกกดลงไปไว้ในจิตใต้สำนึกของเราถ้าให้หมอเปรียบเทียบมันก็เหมือนภูเขาไฟใต้น้ำนะครับพร้อมที่จะระเบิดออกมาในวันใดวันหนึ่งซึ่งเมื่อมันระเบิดออกมาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการใจสั่นตื่นตระหนกอย่างที่ผู้หญิงคนนี้เป็นรายการในวันนี้ดูแลใจไปกับหมอพยพลหมอถึงอยากจะฝากทุกคนนะครับว่าเพื่อเป็นการป้องกันโรคนี้ไม่ให้เกิดขึ้นนะครับจากประสบการณ์ของหมอเนี่ยหมออยากฝากทุกคนนะครับไปดูแลจิตใจของตัวเอง3ข้อ 1ครับฝึกลมหายใจให้ลึกยาวและเวลาหายใจให้มีคุณภาพหายใจเข้าครับท้องพองขึ้นหายใจออกท้องยุบลงหายใจเข้าท้องพองขึ้นหายใจออกท้องยุบลงการหายใจแบบนี้จะทำให้ออกซิเจนเข้าไปได้เต็มปอดของเราอย่างเต็มที่2ครับหมอขอฝากให้พวกเราอย่าละเลยความรู้สึกของตนเองด้วยการทำตามความปรารถนาคนอื่นมากจนทำให้เราเกิดความกดดันเพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆครับความรู้สึกของเราจะถูกฝังลงไปไว้ในจิตใต้สำนึกเมื่อมันฝังลงไปจนมากพอแล้วมันก็จะเหมือนภูเขาไฟใต้น้ำครับมันก็จะระเบิดออกมาทำให้เกิดอาการดังกล่าวได้3ครับเราจะต้องหัดบอกความรู้สึกของเราออกไปด้วยวิธีการที่เขาเรียกว่า I message คือบอกว่าฉันรู้สึกยังไงเช่นหมอเป็นคลิปแรกเลยครับหมอรู้สึกตื่นเต้นหมอรู้สึกกังวลเหมือนกันแต่หมออยากให้ทุกคนได้รับประโยชน์หมอก็จะพยายามฝึกฝนให้ดีที่สุดก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้หมอนะครับอันนี้เป็นวิธีการบอกความรู้สึกของเราทำ3ข้อสุขภาพใจของเราจะดีขึ้นแน่พบกับคลิปใหม่นะครับดูแลใจไปกับหมอพยพลในตอนต่อไปขอบคุณครับ